กระผมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะผู้แทนรัฐบาลขอขอบคุณท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านที่ได้พิจารณาให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะใช้ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลยุทธศาสตร์ของชาติและแผนพัฒนาต่างๆเพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงประชาชนมีความสุขสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำขับเคลื่อนการเจริญเติบโตเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนในทุกมิติสำหรับข้อคิดเห็นคำแนะนำข้อเสนอรวมทั้ง3วันความห่วงใยที่ท่านสมาชิกได้เสนอแนะไว้ตลอดระยะเวลาการประชุมรัฐบาลขอรับไว้ด้วยความขอบคุณและจะนำไปประกอบการพิจารณาปรับปรุงการดำเนินงานของหน่วยรับงบประมาณเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์จากเงินงบประมาณซึ่งมาจากภาษีอากรของพี่น้องประชาชนโดยจะใช้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดนอกจากนั้นขอขอบคุณท่านกรรมาธิการวิสามัญทุกท่านที่ได้ให้ความสำคัญเสียสละเวลาและร่วมมือในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้อย่างเต็มที่จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการบริหารราชการรัฐบาลจะนำไปประกอบการพิจารณาปรับปรุงการดำเนินงานเพื่อให้การจัดสรรทรัพยากรเป็นไปอย่างประหยัดมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามหลักการวิเคราะห์ความคุ้มค่ารวมถึงเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศชาติเป็นสำคัญทั้งนี้ผมขอให้ความมั่นใจว่านโยบายและมาตรการและงบประมาณที่ได้รับอนุมัติให้นำไปใช้จ่ายในครั้งนี้จะนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ตามแผนงานที่กำหนดโดยรัฐบาลจะกำกับดูแลติดตามการใช้จ่ายงบประมาณดังกล่าวให้มีความโปร่งใสและบรรลุผลสำเร็จตามนโยบายที่กำหนดไว้เพื่อที่จะสนับสนุนการขับเคลื่อนและยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิตของประชาชนควบคู่ไปกับการรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ประเทศไปก้าวหน้าประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีและมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดตามความมุ่งหวังของรัฐบาลและท่านสมาชิกสภาแห่งนี้ทุกท่านต่อไปขอบคุณครับ